วัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านมาเก็บไข่กันครับออดีหนีออกแต่เช้าเลยครับนี่มีตัวอื่นครับออกเป็น10-20 ตัวแล้วตอนนี้เขารอกินครับยังไม่ได้เก็บไข่หิวแล้ว2 3บรรยากาศฝนยังตกอยู่นะช่วงนี้นะฮะตกมา 4-5 วันแล้วครับจะอาทิตย์หนึ่งแล้วไม่รู้ไข่ยังไม่น่าเพิ่มนะสำหรับผมคิดว่าน่าจะยังไม่เพิ่มนะฮะ6นะครับด้านนอกนี้6นะดูนี้กันนะ7 8 9 10 11 12 13 14อีกไหมไม่น่ามีไม่มีครับโอเคหลุมต่อไปครับ5 16 17 18 19 20น่าจะลดนะครับ21 22เนี่ยผมว่าน่าจะลดนะเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนนะฝนมันตกอากาศเปลี่ยนเป็นไปได้ครับน่าจะลดเท่าไหร่แล้วเนี่ยลืมเลย24ประวัติใช่ไหมลูกยี่พี่นับเท่าไหร่นะ3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ใช่เกินแล้ว2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22ประมาณ22ฟองนะครับ ลืมอีกนับเมื่อกี้ลืมอีกอ๋อหรือ24นับได้24มั้ง24 25 26นะ26นะครับ27น่าจะลดเหลือแค่ประมาณสัก30ได้นะ30กว่า28 29 30 31 32 33 34 35 36นะฮะน่าจะเหลือแค่40กว่า36เป็นไปได้ครับฝนตกนะฮะไข่ลดเป็นเงี้ยธรรมดาครับเพราะอากาศเปลี่ยนไข่เขาก็ลดนะ37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47ไหนน้องแพรไปเดินดูไข่ตรงนู้นดิมีไหม47ฟองครับด้านนอกไม่น่าจะมีนะเอาที่ผมไม่นี่หิวข้าวรอเอาก็เล็มของเก่ากันนะนี่ของเก่าก็เหลือเยอะนะครับแต่เขาหาเป็นพวกข้าวพวกอาหารนะอันนี้มันไม่ค่อยกินนะช่วงนี้ไม่ค่อยกินก็สรุปนะครับวันนี้ก็40 กว่า40 กว่านะครับไข่ลดนะฮะลดลงมาเลย40 กว่าครับยังไม่เพิ่มดีเนาะก็อากาศเปลี่ยนครับคอยดูแลสุขภาพน้องเป็ดให้ดีแล้วกันถ้าสมมติอากาศกลับมาปกตินะฮะดีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวไข่ก็จะกลับมาเพิ่มนะครับโอเคครับผมก็วันนี้ให้ดูคร่าวๆเนาะว่าไข่เป็นยังไงนะฮะก็เจออากาศแล้วก็อากาศมันเปลี่ยนนะฝนตกบ้างอะไรบ้างก็ไข่ลดนะฮะธรรมดาครับแต่ไข่ก็ยังใบใหญ่นะใบใหญ่นี่น่าจะจากพวกไอ้ที่แอบหนีบข้างนอกนะครับประมาณนั้นนะครับโอเคครับเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ